ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับฝ้ายเฟรย่าอาร์ตนะคะวิดีโอนี้แทนที่จะมาวาดรูปไปดูเฉยๆเนาะฝ้ายก็จะมาพูดคุยตอบคำถามที่ได้มาจากน้องๆที่ยังเรียนอยู่มหาลัยและน้องๆที่เพิ่งเรียนจบนะคะส่วนใหญ่เป็นคำถามที่ฝ้ายโดนถามเข้ามาเป็นระยะเนาะจากน้องๆที่สนใจที่จะมาทำงานทางสายนี้เนาะฝ้ายก็เลยเอาคำถามเนี่ยมาตอบในวิดีโอนี้นะคะก็หวังจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจที่จะมาทางสายวาดรูปนี้เนาะแต่ว่ายังรู้สึกกล้ากลัวๆอยู่นะคะเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่าอาชีพที่พี่ฝ้ายทำอยู่เขาเรียกว่าอาชีพอะไรก็อาชีพที่ฝ้ายทำอยู่นะคะก็คือเป็น Illustrator ค่ะ Illustrator เนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับงานวาดนะคะแต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นงานวาดที่ทำเพื่อตัวเองเหมือนศิลปินเนาะ Illustrator เนี่ยจะทำเพื่อลูกค้าค่ะก็จะรับงานลูกค้าวาดตามออเดอร์เป็นโปรเจกต์ไปเนาะเป็นการประกอบเพื่อไปทำอะไรสักอย่างประมาณนี้คำถามที่2พี่ฝ้ายเรียนจบจากคณะสาขาอะไรมาคะก็คือฝ้ายเนี่ยเรียนจบคณะมัธยศิลป์นะคะเอกประยุกต์ศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะคำถามต่อไปเนาะเรียนจบมาทำงานเป็นฟรีแลนซ์เลยไหมคะถ้าไม่ใช่แล้วทำอะไรมาก่อนก็คือตอนที่ฝ้ายเรียนจบนะฝ้ายก็ทำเป็นกราฟิกดีไซน์ค่ะเป็นเว็บกราฟิกดีไซน์เนาะอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะไม่ได้มาเป็นฟรีแลนซ์เลยนะคะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเรียนจบฝ้ายก็รับงานฟรีแลนซ์มาเรื่อยๆอยู่แล้วแหละคำถามต่อไปนะคะทำยังไงถึงจะรู้สไตล์งานของตัวเองสไตล์งานของคนทุกคนเนี่ยจะอยู่ในสิ่งที่ชอบดูชอบดูชอบทำตามชอบ copy อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มันก็จะอยู่ในสิ่งรอบๆตัวเรานั่นแหละก็อยากให้ลองสังเกตเนาะว่าตัวเองชอบอะไรชอบดูอะไรชอบทำอะไรลองมองรอบๆตัวว่าสิ่งที่เราวาดมันวนเวียนอยู่กับสิ่งไหนเนาะก็ถ้าเริ่มสังเกตแล้วเริ่มจับทางแล้วก็อยากให้โฟกัสในสิ่งตรงนั้นน่ะเนาะแล้วทำยังไงให้งานของเรามีจุดเด่นที่น่าสนใจกว่างานคนอื่นหลังจากที่เราเห็นแล้วว่าเราชอบอะไรอย่างเช่นเราชอบดอกไม้แล้วก็เราก็มีความชอบกับงานกราฟิกที่แบบเป็นกราฟิกจ๋าๆแบบแข็งๆเลยสามารถจับ2อย่างที่มันแตกต่างกันเอามารวมกันได้มันก็กลายเป็นงานของเราแหละฝึกทำเยอะๆอันนี้มันก็ช่วยได้มากเนาะเพราะว่าบางทีอยู่ๆเราจะตื่นมาแล้วก็คิดว่าวันนี้ทำดอกไม้กราฟิกเหลี่ยมๆซึ่งมันไม่ใช่มันต้องใช้ประสบการณ์มันต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ไม่อยากให้เร่งตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องมีสไตล์ใหม่ให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่บังคับไม่ได้มันต้องใช้เวลาอันนี้มันต้องใช้เวลาฝึกฝนแล้วก็เวลาค้นหาตัวเองแล้วก็เวลาทำเนาะให้ดูงานเยอะๆนะคะแล้วก็จับบางจุดที่ตัวเองชอบจับอินสไปร์มาแล้วก็มารวมกันมาคอมไบน์กันเนาะก็จะช่วยได้นะคะแล้วจะมีคนรู้จักผลงานเราได้ยังไงถ้าตอนนี้ผลงานเรายังไม่เป็นที่รู้จักมากนักว่าเราโชคดีนะที่ได้มาเติบโตในยุคอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมันมีส่วนมากๆเลยที่จะช่วยให้คนเห็นผลงานได้มากขึ้นต้องผลิตผลงานบ่อยๆนะคะแล้วก็พยายามโพสต์ในกลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มที่ฝ้ายโพสต์บ่อยนะก็คือกลุ่มนักวาดภาพประกอบเล่นนะคะก็มีคนเยอะแยะมากมายเนาะก็จะช่วยให้คนเห็นผลงานเรามากขึ้นตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่เก่งเนาะคนก็อาจจะแบบอาจจะแบบเห็นบ้างไม่เห็นบ้างไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้โฟกัสที่ผลงานนะคะผลงานว่าทำดีหรือยังทำมากพอหรือยังนะคะก็ต้องใช้เวลาเนาะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะกว่าจะเป็นที่รู้จักอินเทอร์เน็ตก็ช่วยเราได้มากก็โพสต์เยอะๆนะพยายามโพสต์เยอะหรือไม่ก็ถ้าใครมีงบนะคะใครมีตังค์นะคะก็อัดสปอนเซอร์ไปเลยเนาะเป็นตัวช่วยคำถามต่อมานะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่างานของเราจะมีคนชอบมันไหมมันโอเคในระดับที่จะมีคนสนใจหรือยังตอบยากจังคำถามนี้
เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอะชอบมันไหมถ้าเราอะชอบมันก็น่าจะมีคนที่ชอบเหมือนเราจริงป่ะถ้าเรามั่นใจสักอย่างว่างานที่เราผลิตออกมามันดีเนาะถ้าทำซ้ำทำเรื่อยๆโพสเรื่อยๆเนี่ยคนก็จะเห็นเยอะใช่ป่ะพอคนเห็นเยอะแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะชอบขึ้นมาเห็นงานเราบ่อยขึ้นเขาก็อาจจะชอบก็ได้นะแต่ก็จะมีงานอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับคนทั่วไปเลยอะศิลปินบางท่านอย่างเงี้ยที่โพสต์งานออกมาแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไลค์เข้าไปดูในเพจเขาก็ไม่ค่อยมีคนเข้าไปไลค์แบบเยอะๆอะแต่ว่าเขาได้งานอะเขาได้งานจากลูกค้าจริงๆอะต้องดูด้วยว่ากลุ่มบริโภคงานเราอะคือเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มคนทั่วไปหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้าจริงๆแต่ถ้าจะให้ตอบคำถามนี้แบบเบสิกจริงๆอะก็ดูง่ายๆเลยก็ดูที่ยอดไลค์นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่อยากให้โฟกัสกับยอดไลค์มากอยู่ดีอะก็โฟกัสที่ผลงานเนาะว่าผลงานเราอะดีหรือยังเราอะชอบมันจริงๆไหมถ้าเราอะชอบมันจริงๆแล้วเราตั้งใจจริงๆอะฟ้าเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนเห็นค่ะคำถามต่อมาทำยังไงถึงจะได้มีผลงานร่วมกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอันนี้เราก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเราพร้อมหรือยังสมมติว่าหมายตาแบรนด์หนึ่งไว้แบรนด์เขาดังมากเลยเราก็ต้องคิดว่าทำไมเขาถึงอยากได้งานของเราไปอยู่บนสินค้าเขาหรือว่าเขาสามารถเอาไปใช้ได้อันนี้ก็ต้องดูความเข้ากันได้นะคะงานของเราจะสามารถช่วยแบรนด์ยังไงได้บ้างหาโอกาสเข้าไปติดต่อหาโอกาสเข้าไปพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ในแบรนด์เพื่อนของเราที่อยู่ในแบรนด์นะถ้ามีนะหรือไม่ก็ส่งพอร์ตเข้าไปอธิบายแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนมีความสามารถอะไรมีผลงานอะไรและสามารถช่วยแบรนด์ยังไงได้บ้างนะต่อมาคำถามยอดฮิตอาชีพฟรีแลนซ์ไม่มั่นคงแล้วพี่ฝ้ายวางแผนการเงินกับใช้ชีวิตยังไงการเงินก่อนนะ1เลยคืองานลูกค้ต้องมีนะคะต้องมีเข้ามาเรื่อยๆหาได้จากอินเทอร์เน็ตโพสต์งานบ่อยๆนะคะลูกค้าก็จะเข้ามา2หารายได้ที่เราสามารถคอนโทรลได้อย่างเช่นฝ้ายเนี่ยเปิดเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็คือเป็นโปรดักต์นึงเนาะหรือไม่ก็ทำสินค้าออกมาทำสินค้าขายเนาะก็3เนี่ยเป็น passive income สามารถทำสต็อกโฟโต้ขายลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้เนาะในเรื่อง passive income วางแผนการใช้ชีวิตยังไงไฟก็ต้องมีเงินเก็บส่วนหนึ่งนะการเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามี passive income มีโปรดักต์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เยอะเบาใจได้แล้วก็ใช้ชีวิตไฟเนี่ยก็จะแบ่งเวลานะคะแบ่งเวลาทำงานเวลาเล่นก็คือเล่นแบบเวลาไปชิลไปเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่งานเนาะ2อย่างเนี่ยก็พยายามบาลานซ์ให้มันลงตัวนะคะฝ้ายเนี่ยจะตื่นประมาณ 7:30 นนะคะกินอาหารเช้ากินกาแฟอะไรเงี้ยรดน้ำต้นไม้ก็เริ่มงานประมาณ 8:30 นนะคะถึงประมาณ11 โมง 11:30 นอะไรเงี้ยฝ้ายออกกำลังกายเนาะแล้วก็ออกกำลังกายกินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาทำงานต่อตั้งแต่บ่าย 3 ถึงประมาณ 2 ทุ่มประมาณ 2-3 ทุ่มนะฝ้ายก็จะแบบไม่ไหวแล้วพอกันทีกับงานวันนี้อะไรเงี้ยฝ้ายก็จะไปดู Netflix เล่นเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามภาษาก็อยากให้แบ่งเวลาทำงานเวลาเล่นนะคะจะทำให้เราเนี่ยคอนโทรลเรื่องแผนงานได้ดีมากขึ้นแล้วก็คอนโทรลเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยได้ดีมากขึ้นค่ะคำถามต่อไปคำถามยอดฮิตเหมือนกันอยากให้ช่วยแนะนำวิธีคิดเรทราคางานให้หน่อยอันนี้ฝ้าจะอธิบายแบบเบสิกแล้วกันว่าควรคิดประมาณเท่าไหร่นะคะจะไม่ได้ลงลึกแปลว่าจะมีสูตรคิดหรือว่าอะไรที่มันลึกแล้วแต่กรณีแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลยนะว่าเราจะคิดราคาลูกค้าคนไหนอะไรเท่าไหร่ยังไงมันก็ต้องดูกรณีด้วยเนาะว่าลูกค้าเราเป็นใครอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะให้ตอบคำถามนี้โดยเข้าใจง่ายๆที่สุดนะก็คือให้ดูว่าวันหนึ่งเราใช้ตังค์เท่าไหร่สมมติว่ามีข้าวอย่างต่ำข้าวมื้อละ2003 มื้อก็เป็น600แล้วอย่าลืมค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าน้ำค่าไฟตกวันละ500ก็ได้ก็เป็น 1,100 บาทเนาะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่าเรามีค่าวิชานะพวกค่าโปรแกรมค่านู่นค่านี่ต่างๆค่าเดินทางไปคุยกับลูกค้าด้วยมันจะมีแบบ
มันจะมี hidden cost ยิบย่อยอยู่ซ่อนๆอยู่แล้วก็อาจจะแบบคูณ2คูณ3เข้าไปก็เป็นวันละ 3,000 เนาะอย่างเช่นสมมติว่าโลโก้ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ3 วันนะคะก็ตกประมาณ9,000 บาทเราก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะสมมติว่าเราทำงานชิ้นหนึ่งเอาเงินที่ได้จากงานชิ้นนั้นมาใช้ชีวิตได้กี่วันไม่ใช่แบบว่าทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยทำเป็นอาทิตย์เลยแต่ว่าเอาตังค์ที่มากินได้แค่2 วันอย่างเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะให้คิดนิดนึงเนาะคนที่คิดราคาแบบต่ำเตี้ยเล่เดียนมากคิดหน่อยนะว่าราคางานชิ้นงานเท่านี้มันอยู่ได้จริงๆไหมแล้วมันมีผลกระทบอะไรต่อนักออกแบบคนอื่นมีผลกระทบยังไงต่อตลาดนะคะเนาะก็ฝากให้คิดด้วยเนาะต่อไปนะคะงานที่เคยทำมามีงานไหนที่รู้สึกภูมิใจที่สุดตอบไม่ได้เพราะว่าตั้งใจทุกงานนะคะแต่ว่าจะชอบมากเป็นพิเศษเนาะถ้าได้วาดพวกดอกไม้ใบไม้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ได้วาดเกือบทุกงานเนาะก็ถือว่าชอบทุกงานแหละตั้งใจทุกงานค่ะแล้วค่าจ้างที่เคยได้รับสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ไม่บอกเป็นตัวเลขได้ปะ บอกเป็นหลักแล้วกันก็คือได้แต่6 หลักแต่ว่าถ้าถามว่าฝ้ายพอใจไหมก็รู้สึกว่าพอใจนะได้ประมาณนี้แต่ว่าที่ได้มาเนี่ยฝ้ายก็ต้องมาแบ่งคนอื่นด้วยนะมาแบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นให้คนที่ฝ้ายจ้างบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะคำถามต่อไปช่วยบอกข้อดีข้อเสียของการเป็นฟรีแลนซ์เอาข้อดีก่อนละกันข้อดีเนี่ยก็คือเราสามารถคอนโทรลชีวิตเราได้แล้วก็สามารถคอนโทรลเวลาเราได้เราสามารถจัดการอารมณ์ของเราได้อย่างเช่นเวลาเราทำ full time อย่างเงี้ยถึงว่าเราจะอารมณ์ไม่ดีเราก็ต้องเราก็ต้องเข็นตัวเองไปออฟฟิศอยู่ดีเนาะไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องไปที่ออฟฟิศเนาะเราไม่สามารถคอนโทรลตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราก็สามารถคอนโทรลจัดการเวลาให้เหมาะกับตัวเองให้เหมาะกับอารมณ์ของเราได้เนาะแต่ว่าก็ต้องมีความรับผิดชอบนะส่วนข้อเสียนะคะด้วยความที่เราเป็นฟรีแลนซ์เหมือนกับว่าเราได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้รับผิดชอบอะไรเองทั้งหมดไม่มีใครมารับผลกระทบนอกจากเราถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบถ้าเราพลาดหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องความคิดความเครียดอยู่ในฐานะเจ้าของธุรกิจคิดเรื่องงานตลอดเวลาเลยว่าจะทำยังไงนะให้โปรเจกต์เสร็จให้งานเสร็จให้มีตังค์ใช้ให้มีตังค์จ่ายคนที่เราจ้างภายในเดือนหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เป็นเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้าเรามีการวางแผนงานที่ดีแล้วก็มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งก็จะสบายขึ้นต่อมาคำถามสุดท้ายนะคะจริงๆมีคำถามอีกประมาณ10 ข้อเลยยาวเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าเนาะคำถามสุดท้ายอะไรเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจมาเป็นฟรีแลนซ์ด้วยเบสของฝ้ายที่เรียนจบมานะก็เรียนจบมาในคณะศิลป์ประยุกต์ศิลป์นะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนวาดเลยวาดรูปบนวาดกระดาษวาดบนแคนวาสด้วยความที่เราเรียนแบบนั้นมาเนาะแล้วการวาดรูปมันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของเราไปแล้วพอตอนจบมาเนี่ยไปหาสมัครงานเนี่ยแหละแต่ว่าเขามีแต่ละพวกรับกราฟิกก็เข้าไปอยู่ได้สัก6 เดือนได้ไปทำกราฟิกเนาะก็จริงๆก็ทำได้นะก็ถือว่าโอเคพี่ๆในบริษัทน่ารักมากๆแต่ว่าด้วยความที่เราปูเบสมาทางวาดรูปเนาะแล้วมันก็รู้สึกยังไม่อยากทิ้งแล้วก็เริ่มเห็นตัวเองอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองประจวบเหมาะกับที่ฝ้ายได้รับงานฟรีแลนซ์มาก่อนหน้านี้ในช่วงที่เรียนอยู่นะบวกกับเก็บเงินที่ได้จากงาน full time นะคะแล้วก็ได้ส่งพอร์ตหาลูกค้าได้สะสมฐานลูกค้ามาบ้างเนาะก็ตัดสินใจออกจากงานค่ะเป็นตายระดับหน้าไปเลยก็ค่อนข้างจะลำบากช่วงแรกนะแต่ว่าเริ่มจับลูกค้าได้เริ่มมีลูกค้าเริ่มมาสนใจอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนปรับตัวเองได้ว่างั้นแหละมันก็อะไรมันก็ดีขึ้นคำถามเท่านี้นะคะเดี๋ยวเหลืออีกประมาณ10 กว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ชมมาถึงตอนนี้นะคะยังไงก็บ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะ